วัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับงานรีไซเคิลขวดน้ำเหลือใช้อีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะทำขวดน้ำพลาสติกกากๆนะครับไปนะครับให้กลายเป็นโคมไฟประดับสวยๆนะครับคอยติดตามชมเลยนะครับว่าขวดน้ำกาก